อุปการกิจในญาติและมิตรเราก็ได้ทำแล้วความเป็นพระเจ้าแผ่นดินเราก็ได้ปกครองแล้วโดยธรรมทางปรโลกเราก็ได้ชำระให้บริสุทธิ์แล้วคนที่ตั้งอยู่ในธรรมใครเล่าจะกลัวความตายเราไม่ให้เดือดร้อนที่จะไปสู่ปรโลกดูก่อนท่านบริษัทจงบูชายันกินเราเถิดทานเราก็ได้ให้แล้วเป็นอันมากแก่คนจำนวนมากสมณพราหมณ์เราก็ได้อุปการะให้อิ่มหนำแล้วทางปรโลกเราก็ได้ชำระให้บริสุทธิ์แล้วคนที่ตั้งอยู่ในธรรมใครเล่าจะกลัวความตายเราเป็นผู้ไม่เดือดร้อนจะไปสู่ปรโลกดูก่อนท่านบริษัทท่านจงบูชายันกินเราเสียเถิด